หากกล่าวถึงชาวโรมันแล้วเราก็คงนึกถึงกองทัพโรมันอันเกรียงไกรที่ช่ำชองในการรบและสรรพวิชาต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นรวมไปถึงมีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามและมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นและสิ่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมของโรมันก็คือเสาที่ใช้ค้ำยันสิ่งปลูกสร้างอันยิ่งใหญ่ทั้งหลายของพวกเขาซึ่งเรื่องราวอันเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเช่นหาคำตอบได้ในเสาโรมันในแบบต่างๆครับ1. กำเนิดเสาแบบโรมันในการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนั้นสิ่งที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของอาคารเหล่านั้นก็คือเสาที่รองรับน้ำหนักของอาคารทั้งหลังซึ่งหากเสาแต่ละต้นไม่มีความแข็งแรงเพียงพอแล้วสิ่งปลูกสร้างนั้นๆก็คงจะถึงแก่การละอวสานไปอย่างรวดเร็วแต่สำหรับชาวโรมันนั้นนอกจากพวกเขาจะมีความสามารถทางการก่อสร้างแล้วพวกเขาก็ยังมีความเชี่ยวชาญทางศิลปะในการตกแต่งเสาของอาคารที่พวกเขาสร้างขึ้นให้มีความงดงามมากขึ้นอีกโดยในศตวรรษที่ 16 ชาวโรมันได้พัฒนาลักษณะของเสาขึ้นโดยใช้เสาแบบกรีกเป็นพื้นฐานแล้วนำมาต่อยอดเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ในแบบของตนซึ่งมีความหรูหรามากขึ้นกว่าแบบกรีกองค์ประกอบสำคัญของเสาในแบบโรมันนั้นมีส่วนให้พิจารณาอยู่3ส่วนคือขอบหน้าคานที่พาดบนหัวเสาลายสลักบนเสาและบัวค้ำยันประดับหัวเสา 2. เสาแบบดอริกสถานที่สำคัญที่มีการนำเสาแบบดอริกไปใช้ก็เช่นอนุสรณ์สถานลินคอล์นในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยเสาโรมันโบราณแบบนี้นั้นเป็นเสาที่มีความเรียบง่ายและมีผู้นิยมนำมาใช้มากที่สุดนอกจากนั้นก็ยังเป็นเสาแบบโรมันที่เก่าแก่มากที่สุดอีกด้วยเสาแบบดอริกมีต้นกำเนิดมาจากทางภาคตะวันตกของกรีซที่โคนเสานั้นจะใหญ่แล้วเร็วขึ้นไปจนถึงหัวเสาที่มีลักษณะเป็นคอสี่เหลี่ยมหรือวงแหวนธรรมดาโดยมีหินปิดทับวางอยู่ด้านบนส่วนบริเวณลำเสานั้นก็อาจจะเป็นแบบเรียบๆหรือมีรอยหยักจำนวน20ร่องก็ได้เสาและสถาปัตยกรรมแบบดอริกจะเป็นความงามแบบเรียบง่ายแต่กระนั้นก็ให้ความรู้สึกที่มั่นคงและแข็งแรงซึ่งวิหารพาร์เธนอนก็เป็นอาคารที่สร้างขึ้นมาด้วยสถาปัตยกรรมแบบดอริกนี้ 3. เสาแบบไอโอนิกเสาแบบไอโอนิกเป็นเสาที่มีการพัฒนาต่อมาจากเสาแบบดอริกมีความอ่อนช้อยและนุ่มนวลรวมถึงเรียบง่ายกว่าเสาแบบดอริกที่หัวเสาแกะสลักเป็นรูปก้นหอยย้อยลงมาส่วนที่เหนือหัวเสามีแผ่นหินสี่เหลี่ยมขั้นเอาไว้กับหลังคาของอาคารตัวเสามีลักษณะเล็กและเพรียวกว่าเสาแบบดอริกที่ลำเสาเสาะเป็นร่องเอาไว้20ร่องโดยร่องแต่ละร่องนั้นจะมีแถบเรียงอยู่ในทุกร่องส่วนที่ฐานก็มีการสร้างฐานรองเอาไว้ด้วยทำให้มีความแตกต่างจากเสาแบบดอริกอย่างชัดเจนเนื่องจากเสาแบบดอริกไม่นิยมสร้างฐานรองแม้ว่าเสาแบบไอโอนิกจะมีลักษณะที่เล็กและเพรียวกว่าเสาแบบดอริกก็ตามแต่ก็สื่อถึงความงามสง่าและคลาสสิกได้อย่างชัดเจนดังนั้นจึงนิยมประดับเสาแบบไอโอนิกไว้ที่หน้าที่พักของบุคคลสำคัญเช่นที่อนุสรณ์สถานเจฟเฟอร์สันซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนที่3ของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือคฤหาสน์ของดารานักแสดงที่มีชื่อเสียง 4. เสาแบบคอรินเทียนคำว่าคอรินเทียนนั้นมีที่มาจากชื่อของเมืองกรีกโบราณโดยเสาแบบคอรินเทียนนั้นเป็นเสาที่ได้รับการพัฒนาต่อมาจากเสาแบบดอริกและไอโอนิกเสาในแบบที่3นี้จะมีความหรูหราและละเอียดอ่อนมากโดยนิยมแกะสลักหัวเสาเป็นรูปใบอะแคนทัสโดยทำเป็นใบซ้อนกัน2ชั้นรวมถึงดอกไม้และพืชพันธุ์ทั้งหลายที่มีอยู่รอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและส่วนที่ฐานจะมีการสร้างฐานรองรับเช่นเดียวกับเสาแบบไอโอนิกดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าเสาแบบคอรินเทียนมีการปรับปรุงให้มีความหรูหรามากขึ้นกว่าเสาทั้ง2แบบก่อนหน้านี้เมื่อเสาแบบคอรินเทียนถูกตกแต่งให้มีความหรูหราเป็นอย่างมากเช่นนี้มันจึงเป็นเสาที่มีราคาแพงและมักนิยมใช้กับคฤหาสน์ของมหาเศรษฐีหรือผู้ที่มีชื่อเสียงและหน้าตาในแวดวงของสังคมชั้นสูงเท่านั้นโดยสถานที่ที่เราสามารถพบเห็นกับเสาแบบคอรินเทียนได้ก็คือวิหารอพอลโลที่ประเทศกรีซและศาลาว่าการสหรัฐเป็นต้น 5. เสาแบบทัสคานีเสาแบบทัสคานีเป็นเสาแบบโรมันที่มีความเรียบง่ายมากส่วนฐานไม่มีการสร้างฐานแบบพิเศษใดๆตัวเสาทรงกลมแข็งแกร่งสูงชะลูดและไม่มีการเสาะร่องแต่อย่างใดส่วนที่หัวเสาก็เป็นทรงกลมธรรมดาไม่มีการประดับประดาหรือตกแต่งใดๆทั้งสิ้นซึ่งตรงกันข้ามกับเสาแบบคอรินเทียนอย่างสิ้นเชิงด้วยความที่เสาแบบทัสคานีมีความเรียบง่ายมาก
จนกระทั่งอาจจะดูเรียบง่ายกว่าเสาแบบดอริกนักวรรณคดีจึงมีความเห็นที่จะแตกออกเป็น2ฝ่ายกล่าวคือนักวรรณคดีในกลุ่มแรกกล่าวว่าเสาแบบทัสคานีนั้นเป็นลักษณะของเสาที่เกิดขึ้นก่อนเสาแบบดอริกและต่อมาจึงมีการพัฒนาเสาแบบดอริกขึ้นมาดังที่มีการเสาะร่องที่ตัวเสาแต่นักวรรณคดีในอีกฝ่ายหนึ่งก็กล่าวว่าเสาแบบดอริกไอโอนิกและคอรินเทียนมีมาก่อนแต่ต่อมาจึงมีการปรับเปลี่ยนเป็นเสาแบบทัสคานีเพื่อความเรียบง่ายตามสภาพทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปสถานที่ที่ใช้เสาโรมันแบบทัสคานีก็เช่นจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์และวิหารจูปิเตอร์ซึ่งสถานที่ทั้ง2แห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี 6. เสาแบบคอมโพสิตเสาแบบคอมโพสิตเป็นเสาโรมันแบบสุดท้ายลักษณะของเสาเป็นการผสมผสานระหว่างเสาโรมันแบบคอรินเทียนกับเสาโรมันแบบไอโอนิกรวมถึงมีการนำความรู้ด้านสถาปัตยกรรมแบบอิทรัสกันมาผสมผสานด้วยนอกจากนั้นด้วยความที่เสาแบบคอมโพสิตเกิดขึ้นมาในช่วงปลายของยุคโรมันดังนั้นจึงมีการนำวัสดุที่หลากหลายมากกว่าการสร้างเสาในยุคแรกๆมาสร้างเป็นเสาแบบคอมโพสิตด้วยเช่นการนำหินอ่อนหินลาวาหรือดินของภูเขาไฟมาเป็นวัสดุในการสร้างเสาซึ่งในเวลาต่อมาก็พัฒนาไปเป็นการใช้ซีเมนต์ในการก่อสร้างเมื่อเสาแบบคอมโพสิตเป็นเสาแบบสุดท้ายที่ชาวโรมันสร้างขึ้นพวกเขาจึงตกแต่งเสานี้ด้วยความประณีตและละเอียดอย่างยิ่งแม้ว่าจะไม่หรูหราเท่ากับเสาแบบคอรินเทียนก็ตามแต่ก็ดูลงตัวมากกว่าโดยที่หัวเสามีลักษณะเป็นก้นหอยม้วนลงมาเหมือนกับเสาแบบไอโอนิกแต่ขณะเดียวกันก็มีการแกะสลักเป็นใบไม้ตกแต่งเอาไว้ด้วยดังนั้นเมื่อเสาในลักษณะเช่นนี้มีการนำศิลปะของเสาแบบอื่นๆมาประกอบด้วยรวมถึงมีการใช้วัสดุที่หลากหลายมาผสมรวมกันเสาในลักษณะนี้จึงมีชื่อเรียกว่าคอมโพสิตซึ่งแปลว่าประกอบขึ้นจากสิ่งต่างๆหลายอย่างนั่นเองครับโบราณสถานที่ใช้เสาแบบคอมโพสิตก็คือประตูชัยของติตัสที่ตั้งอยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลีเสาโบราณของโรมันไม่ได้เป็นเพียงสิ่งค้ำยันอาคารเท่านั้นแต่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาและความสามารถทางศิลปะที่ผสมผสานกับความรู้ทางด้านการก่อสร้างได้อย่างลงตัวจนกระทั่งในทุกวันนี้เสาโบราณของชาวโรมันก็ยังคงได้รับความนิยมจากคนทั่วไปในฐานะที่เป็นศิลปะร่วมสมัยที่ยังคงรุ่งเรืองอยู่ในสายทานแห่งกาลเวลา